这个苦汁长得好好呀！用它来炖猪脚，超级好吃。ชมพู่ทำอะไรเขาหลังนั่นน่ะชิมดูพี่จะบอกว่าอยากได้นิ่มมากๆนิ่มมากเลยอร่อยนะมากูต้องมาว้าอร่อยไม่มีแล้ว เดี๋ยวค่อยกินดอก